หลังพายุโพดุลพัดถล่มมหาสารคามนานกว่า3วันนะคะทำให้ปริมาณน้ำหน้าเขื่อนวังยางเพิ่มสูงขึ้นเจ้าหน้าที่ต้องสั่งแขวนประตูระบายน้ำ6 บานเพื่อระบายน้ำและเตรียมรับมือกับพายุลูกใหม่ขณะที่อ่างเก็บน้ำในจังหวัด17 แห่งมีน้ำล้นแล้ว11 อ่างชลประทานแจ้งเตือนผู้ที่อยู่ใต้อ่างเก็บน้ำให้เฝ้าระวังน้ำหลากโดยเฉพาะบริเวณอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานซึ่งอยู่ติดกับเทศบาลเมืองมหาสารคามปริมาณน้ำเกินกว่า3 ล้านลูกบาศก์เมตรและชลประทานกำลังเร่งผันน้ำลงคลองเพื่อระบายน้ำลงแม่น้ำชีค่ะส่วนที่จังหวัดขอนแก่นพื้นที่รับน้ำที่ไหลจากลำห้วยจิกเช่นแก่งละว้าได้รับผลกระทบจากน้ำล้นเข้าท่วมพื้นที่แล้วขณะที่ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองบ้านไผ่ซึ่งถูกน้ำท่วมไปก่อนหน้าบ้านเรือนเสียหายไปกว่า 3,500 หลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือค่ะส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นำคณะลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอวังทองโดยในตำบลชัยนามมีการตั้งโรงครัวพระราชทานทำอาหารและแจกจ่ายเครื่องดื่มให้กับผู้ประสบภัยนอกจากนี้ยังติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในเขตตำบลไซงามโดยเฉพาะที่วัดบึงพร้าวแม้ว่าภาพรวมน้ำท่วมจะดีขึ้นแต่ว่าบางจุดยังคงสูง1 เมตรค่ะ